ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลตั้งแต่ช่วงเช้าส่งผลให้อุโมงค์ทางลอดดินแดงเกิดน้ำท่วมขังรถยนต์สัญจรลำบากเจ้าหน้าที่สำนักการระบายน้ำเข้าตรวจสอบพบว่าเกิดจากสายไฟระบบเครื่องสูบน้ำชำรุดสาเหตุมาจากมีอุบัติเหตุรถยนต์เฉี่ยวชนกันก่อนหน้านี้จึงได้สั่งปิดการใช้งานอุโมงค์ทางลอดเป็นการชั่วคราวเพื่อรอการซ่อมแซมระบบคาดว่าจะเปิดอุโมงค์ให้ใช้งานได้อีกครั้งหลังบ่าย 2:30 วันนี้